ว่าไงทำไมนุชถึงเอาเรามาเลี้ยงอ่ะทำไมน่ะหรอก็หมอดูอ่ะบอกเลี้ยงสัตว์แล้วจะรวยหาจริงปะเนี่ยนุชเลยไปรับเรามาเลี้ยงใช่ไหมหมอดูบอกว่าเราเป็นตัวนำโชคใช่ปะนุชถึงเอาเรามาเลี้ยงอ่ะตอนแรกจะเลี้ยงหมาแต่เงินไม่พอเห็นเขาประกาศหาบ้านแมวจรอ่ะเลยรับมาเลี้ยงแบบงงอ้าวแต่ยังไงเราก็ยังนำโชคมาให้นุชใช่ปะไม่อ่ะเลี้ยงไปเลี้ยงมาจนกว่าเดิมเงินเก็บที่มีก็หมดไปกับค่าขนมลำบากต้องตักขี้ทุกวันอีกแถมยังอักตันยูสวบไม่เคยพักทุกวันเนี้ยตามหาเฟซหมอดูคนนั้นอยู่นะแต่เขาปิดเฟซหนีไปละอ้าวแล้วไอเด็กถังแก๊ส2 ตัวนี่ล่ะเลี้ยงพ่อหมอดูเหรอเลี้ยงไว้กิน